สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียนวิธีการพูดคำว่า it depends on หรือว่า up to something up to somebody แล้วเราก็จะมาดูสิ่งที่คนต่างชาติชอบพูดผิดด้วยค่ะคำแรกคือคำว่าขึ้นอยู่กับเหมือนกับคำว่า depending on it's up to ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับคนบางคนขึ้นอยู่กับบางสิ่งเรามาดูตัวอย่างกันนะคะจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับหัวหน้า will be accomplished or not depends on the boss เรียนเก่งหรือไม่เก่งขึ้นอยู่กับความตั้งใจ you study well or not well depends on your determination โลกนี้จะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคน how this world will turn out to be depends on all of us โปรเจกต์นี้จะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับฉัน how this project will turn out to be depends on me คำที่สองคือคำว่าขึ้นอยู่กับว่าแล้วก็คำว่าอยู่ที่สองคำนี้สามารถใช้สลับกันได้นะคะมันก็เหมือนกับขึ้นอยู่กับแต่ว่าเราอยากจะเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมมาดูตัวอย่างกันนะคะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จขึ้นอยู่กับว่าหัวหน้าเก่งหรือไม่เก่ง will accomplish or not accomplished depends on if the boss is skillful or not skillful จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่หัวหน้าเก่งหรือไม่เก่ง will accomplish or not accomplish depends on whether the boss is skillful or not skillful โปรเจกต์นี้จะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับว่าฉันตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ how this project will turn out to be depends on whether I'm determined or I'm not determined โปรเจกต์นี้จะเป็นยังไงอยู่ที่ฉันตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ how this project will turn out to be depends on whether I'm determined or not determined เรามาเปรียบเทียบกันนะคะโปรเจกต์นี้จะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับฉันขึ้นอยู่กับฉันไม่มี extra information ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นอยู่กับฉันมาดูนะคะถ้าเราอยากใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเราจะพูดว่าขึ้นอยู่กับว่าฉันตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ depends if I'm determined or not determined แล้วก็เหมือนกันเราเปลี่ยนขึ้นอยู่กับว่าเป็นอยู่ที่ฉันตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ depends on whether I'm determined or not determined คำถัดไปคือคำว่าแล้วแต่คือ it depend on you depend on your decision up to you คำว่าแล้วแต่จะไม่ใช้ใน conditions เหมือนกับคำที่เราเรียนไปแล้วนะคะมาดูตัวอย่างกันวันหยุดนี้อยากไปเที่ยวไหนคะแล้วแต่ this holiday where do you want to go depend on you up to you แล้วแต่อากาศแล้วแต่ฝน depends on the rain แล้วแต่เงินในกระเป๋า depends on the money in my pocket แล้วแต่เวลา depends on the time แล้วแต่วันแล้วแต่เดือน depends on the day depends on the month แล้วแต่เพื่อน depend on our friends แล้วแต่แฟน depends on my boyfriend or girlfriend คำสุดท้ายคือคำว่าพึ่งคือเหมือนกับ to lean on somebody to depend on somebody for help อาจจะเกี่ยวกับความช่วยเหลือด้านการเงินหรือว่าด้านความรู้สึกด้านจิตใจอันนี้คือการพึ่งอย่างเช่นเด็กๆหาเงินไม่ได้ kids can't earn their own money เด็กๆต้องพึ่งพ่อแม่ kids have to depend on their parents ถ้ามีใครสนใจอยากจะดูตัวอย่างของคำว่าพึ่งอีกหลายๆตัวอย่างเข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะในนั้น Grace จะมีตัวอย่างอีกเยอะแล้วก็มี PDF ให้ด้วย
เข้ามา support Grace นะคะจะเขียนลิงก์ไว้ใน description บ๊ายบายค่ะเจอกันในวิดีโอหน้า